บุคคลบนโลกใบนี้ล้วนกลัวความตายความน่ากลัวและความทุกข์ทรมานอันเกิดจากความตายนั้นฝังอยู่ในจิตของบุคคลทุกคนถึงแม้ว่าทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่จะพยายามอธิบายถึงความไม่น่ากลัวอย่างที่คิดโดยเอาสภาวะทางร่างกายของบุคคลใกล้ตายมาเป็นตัวตัดสินและสรุปเอาว่าเมื่อเข้าสู่สภาวะใกล้ตายสมองจะลดการทำงานส่วนที่ไม่สำคัญลงทำให้แทบจะไม่รู้สึกอะไรจึงไม่มีความสามารถมากเพียงพอที่จะตระหนักรู้ถึงความกลัววิทยาศาสตร์จึงสรุปเอาว่าความตายไม่น่ากลัวแต่ในความเป็นจริงแล้วความกลัวอยู่ที่จิตต่างหากการที่ร่างกายไม่ขยับสั่นไหวไม่ได้หมายความว่าจิตไม่มีความสะดุ้งกลัวเมื่อครั้งพุทธกาลพราหมณ์ชื่อชานุโสนีเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับและได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระโคดมผู้เจริญข้าพเจ้ามีวาทะอย่างนี้มีทิฏฐิอย่างนี้ว่าสัตว์ผู้มีความตายเป็นธรรมดาย่อมไม่กลัวไม่ถึงความสะดุ้งต่อความตายนั้นไม่มีพระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนพราหมณ์สัตว์ผู้มีความตายเป็นธรรมดาย่อมกลัวถึงความสะดุ้งต่อความตายมีอยู่และสัตว์ผู้มีความตายเป็นธรรมดาไม่กลัวไม่ถึงความสะดุ้งต่อความตายก็มีอยู่ดูก่อนพราหมณ์ก็สัตว์ผู้มีความตายเป็นธรรมดาย่อมกลัวถึงความสะดุ้งต่อความตายนั้นเป็นไฉนบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ยังไม่ปราศจากความกำหนัดยังไม่ปราศจากความพอใจยังไม่ปราศจากความรักยังไม่ปราศจากความกระหายยังไม่ปราศจากความเร่าร้อนยังไม่ปราศจากความทะยานอยากในการทั้งหลายเมื่อเขามีความเจ็บป่วยอย่างหนักด้วยโรคภัยอย่างร้ายแรงย่อมมีความปริวิตกอย่างนี้ว่ากามอันเป็นที่รักจักละเราไปเสียแล้วหนอและเราจะต้องละกามอันเป็นที่รักไปเขาย่อมเศร้าโศกย่อมลำบากใจย่อมร่ำไรทุบอกคร่ำครวญถึงความหลงไหลดูก่อนพราหมณ์บุคคลนี้แลผู้มีความตายเป็นธรรมดาย่อมกลัวถึงความสะดุ้งต่อความตายอีกประการหนึ่งบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ยังไม่ปราศจากความกำหนัดยังไม่ปราศจากความพอใจยังไม่ปราศจากความรักยังไม่ปราศจากความกระหายยังไม่ปราศจากความเร่าร้อนยังไม่ปราศจากความทะยานอยากในกายเมื่อเขามีโรคหนักอย่างใดอย่างหนึ่งถูกต้องแล้วย่อมมีความปริวิตกอย่างนี้ว่ากายอันเป็นที่รักจะละเราไปแล้วหนอและเราก็จะละกายอันเป็นที่รักไปเขาย่อมเศร้าโศกดูก่อนพราหมณ์แม้บุคคลนี้แลผู้มีความตายเป็นธรรมดาย่อมกลัวถึงความสะดุ้งต่อความตายอีกประการหนึ่งบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ไม่ได้ทำความดีไว้ไม่ได้ทำกุศลไว้ไม่ได้ทำความป้องกันความกลัวไว้ทำแต่บาปทำแต่กรรมที่หยาบช้าทำแต่กรรมที่เศร้าหมองเมื่อเขามีโรคหนักอย่างใดอย่างหนึ่งถูกต้องแล้วย่อมมีความปริวิตกอย่างนี้ว่าเราไม่ได้ทำความดีไว้ไม่ได้ทำกุศลไว้ไม่ได้ทำความป้องกันความกลัวไว้ทำแต่บาปทำแต่กรรมที่หยาบช้าทำแต่กรรมที่เศร้าหมองดูก่อนผู้เจริญคติของคนเหล่านี้เมื่อเขาละไปแล้วย่อมไปสู่คตินั้นเขาย่อมเศร้าหมองดูก่อนพราหมณ์แม้บุคคลนี้ผู้มีความตายเป็นธรรมดาย่อมกลัวถึงความสะดุ้งต่อความตายอีกประการหนึ่งบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้มีความสงสัยเคลือบแคลงไม่ถึงความตกลงใจในพระสัทธรรมเมื่อเขามีโรคหนักอย่างหนึ่งอย่างใดถูกต้องแล้วย่อมมีความปริวิตกอย่างนี้ว่าเรามีความสงสัยเคลือบแคลงไม่ถึงความตกลงใจในพระสัทธรรมเขาย่อมเศร้าโศกดูก่อนพราหมณ์แม้บุคคลนี้แลมีความตายเป็นธรรมดาย่อมกลัวถึงความสะดุ้งต่อความตายดูก่อนพราหมณ์บุคคลสี่จำพวกนี้แล
มีความตายเป็นธรรมดาย่อมกลัวถึงความสะดุ้งต่อความตายดูก่อนพราหมณ์บุคคลมีความตายเป็นธรรมดาย่อมไม่กลัวไม่ถึงความสะดุ้งกลัวต่อความตายเป็นไฉนบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ปราศจากความกำหนัดปราศจากความพอใจปราศจากความรักปราศจากความกระหายปราศจากความเล่าร้อนปราศจากความทะยานอยากในกามทั้งหลายเมื่อเขามีโรคหนักอย่างใดอย่างหนึ่งถูกต้องแล้วย่อมไม่มีความปรีวิตกอย่างนี้ว่ากามทั้งหลายอันเป็นที่รักจะละเราไปเสียแล้วหนอและเราก็จะละกามอันเป็นที่รักไปเขาย่อมไม่เศร้าโศกไม่ลำบากไม่ร่ำไรไม่ทุบอกคร่ำครวญไม่ถึงความหลงไหลดูก่อนพราหมณ์บุคคลนี้แลผู้มีความตายเป็นธรรมดาย่อมไม่กลัวไม่ถึงความสะดุ้งต่อความตายอีกประการหนึ่งบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ปราศจากความกำหนัดปราศจากความพอใจปราศจากความรักปราศจากความกระหายปราศจากความเร่าร้อนปราศจากความทะยานอยากในกายเมื่อเขามีโรคหนักอย่างใดอย่างหนึ่งถูกต้องแล้วย่อมไม่มีปริวิตกอย่างนี้ว่ากายอันเป็นที่รักจักละเราไปแล้วหนอและเราก็จะละกายอันเป็นที่รักนี้ไปเขาย่อมไม่เศร้าโศกดูก่อนพราหมณ์บุคคลนี้แลมีความตายเป็นธรรมดาย่อมไม่กลัวย่อมไม่ถึงความสะดุ้งต่อความตายอีกประการหนึ่งบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ไม่ได้กระทำบาปไม่ได้กระทำที่หยาบช้าไม่ได้กระทำกรรมที่เศร้าหมองเป็นผู้ทำความดีไว้ทำกุศลไว้ทำกรรมเครื่องป้องกันความกลัวไว้เมื่อเขามีโรคหนักอย่างใดอย่างหนึ่งถูกต้องแล้วย่อมมีความปริวิตกอย่างนี้ว่าเราไม่ได้ทำกรรมอันเป็นบาปไม่ได้ทำกรรมอันหยาบช้าไม่ได้ทำกรรมที่เศร้าหมองเป็นผู้ทำกรรมดีไว้ทำกุศลไว้ทำกรรมเครื่องป้องกันความกลัวไว้คติของบุคคลเหล่านี้เมื่อเขาละไปแล้วจักไปสู่สุคตินั้นเขาย่อมไม่เศร้าโศกดูก่อนพราหมณ์แม้บุคคลนั้นแลมีความตายเป็นธรรมดาย่อมไม่กลัวย่อมไม่ถึงความสะดุ้งต่อความตายอีกประการหนึ่งบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ไม่มีความสงสัยไม่มีความเคลือบแคลงถึงความตกลงใจในพระสัจธรรมเมื่อเขามีโรคหนักอย่างใดอย่างหนึ่งถูกต้องแล้วย่อมมีความปริวิตกอย่างนี้ว่าเราไม่มีความสงสัยไม่มีความเคลือบแคลงถึงความตกลงใจในพระสัจธรรมเขาย่อมไม่เศร้าโศกไม่ลำบากใจไม่ร่ำไรไม่ทุบอกคร่ำครวญไม่ถึงความหลงไหลดูก่อนพราหมณ์แม้บุคคลนี้แลมีความตายเป็นธรรมดาย่อมไม่กลัวย่อมไม่ถึงความสะดุ้งต่อความตายดูก่อนพราหมณ์บุคคลสี่จำพวกนี้แลมีความตายเป็นธรรมดาย่อมไม่กลัวย่อมไม่ถึงความสะดุ้งต่อความตายพราหมณ์ชานุโสนีได้กราบทูลว่าข้าแต่พระโคดมผู้เจริญภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนักขอท่านพระโคดมโปรดทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสกผู้ถึงสรณะตลอดชีวิตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปปุถุชนคนทั่วไปมักมีมุมมองและท่าทีต่อความตายว่าเป็นสิ่งไม่ดีเป็นเรื่องอัปมงคลแต่คำสอนของพระศาสดานั้นให้ตระหนักถึงคุณค่าของความตายโดยใช้ปัญญาพิจารณาตามความเป็นจริงไม่ยึดติดและให้เข้าใจว่าเป็นเรื่องไม่เที่ยงควรดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทไม่มัวเมาในความเป็นหนุ่มเป็นสาวมองเห็นภัยแห่งความยึดมั่นถือมั่นอันเป็นเหตุแห่งความเกิดและความตายและพระศาสดายังสอนให้เราเห็นเหตุที่คนเราหวาดกลัวต่อความตายทั้ง4ประการประกอบด้วย 1. เพราะเหตุตัณหาในกามกุล 5 2. เพราะเหตุยึดมั่นถือมั่นในร่างกายว่าเป็นเราเป็นของเรา 3. เพราะเหตุไม่ได้สร้างกรรมดีไว้จึงกลัวว่าตายแล้วจะไม่ได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีหรือเพราะเหตุทำกรรมชั่วไว้จึงกลัวว่าตายแล้วจะตกนรกและ 4. เหตุเพราะมีความลังเลสงสัยในคุณของพระรัตนตรัย
ทำให้ขาดที่พึ่งทางจิต และเพื่อให้เกิดความเข้าใจ และมองภาพของความสะดุ้งกลัว ให้เกิดความชัดเจน ในเรื่องของนายจุนทสูกริกผู้เลี้ยงสุกรเป็นอาชีพในกรุงราชคฤห์โดยเขาใช้ไม้พลองสี่เหลี่ยมทุบตีและฆ่าตัดคอสุกรรองเอาเลือดและชำแหละเนื้อนำไปขายในตลาดเป็นเวลา55 ปีและตลอดระยะเวลาที่เขามีชีวิตอยู่ไม่เคยทำบุญกุศลอะไรเลยแม้ว่าบ้านของเขาจะตั้งอยู่ติดกับวิหารที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ก็ตามต่อมาในบั้นปลายแห่งชีวิตเขาล้มป่วยลงในช่วงมรณกาลหรือเวลาใกล้ตายมีกรรมนิมิตมาปรากฏคือคลานร้องเสียงดังเหมือนสุกรที่ถูกน้ำร้อนคนในบ้านต้องช่วยกันจับเขามัดไว้อย่างแน่นหนาและอุดปากไว้ไม่ให้ร้องเพราะเกรงว่าเสียงจะไปรบกวนคนข้างบ้านแต่ด้วยผลของกรรมที่เขาทำไว้เขายังคงดิ้นรนและร้องเสียงดังจนคนในบ้านต้องปิดประตูบ้านขังเขาไว้ทำให้คนในบ้านและคนข้างบ้านนอนไม่หลับอยู่ถึง7 วันก่อนที่จะตายในวันรุ่งขึ้นคงไม่มีใครเข้าใจถึงคำว่าสะดุ้งกลัวต่อความตายได้เหมือนนายจุนทสูกลิกต้องประสบขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณที่ให้การสนับสนุนช่องด้วยการกดซุปเปอร์แซงขอบคุณที่กดไลค์และกดแชร์เป็นธรรมทานขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่งขอให้มีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ